มื้อนี้ก็มีคนคนหนึ่งค่ะ อันมาโพสต์ให้กำลังใจสาวเจนนี่เนาะก็บ่แม่นมาโพสต์แต่มื้อนี้ดอกค่ะก็มาโพสต์หลายๆมื้อแล้วแหละค่ะมาโพสต์ให้กำลังใจ อันเวลามีคนมาคอมเมนต์ว่าให้สาวเจนนี่เพิ่นก็มาตอบแทนแบบว่ามาแบบว่าเป็นเดือดเป็นร้อนแทนนะสาวเจนนี่ก็เลยไปเบิ่งโพรไฟล์เพิ่นจักว่าดวงสิมีเนื้อคู่อิหยังประมาณนี้นะเพิ่นเป็นไผน้อมันหยังก็คือมาออกรับแทนเบิดแท้นะ มีคนมาบอกให้ซอสตินี่เนาะมาโพสต์เว้าแบบว่าแบบให้เสียหายอิหยังแบบนี้นะเพิ่นก็ว่าเงินในบัญชีมีมากหรือไงเพิ่นก็มาตอบเนาะซอสตินี่ว่าอ้าวว่ะเพิ่นเป็นไผว่าซั่นคือมาปรารถนาดีแท้ว่ะซอสตินี่ก็เลยไปส่องเบิ่งโพรไฟล์ค่ะไปส่องเบิ่งโพรไฟล์แหละมีตั้งแต่หมากับแมวค่ะโอ้ยเนาะว่าแม่นสิได้เจอเนื้อคู่ซั่นดอกค่ะ